ครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาทดสอบกล้องของมือถือ3รุ่นนี้นะครับมีรุ่นอะไรกันบ้างมาดูกันก่อนเลยตัวแรกนะครับ Huawei Mate 60 Pro Plus นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวอัปเกรดมาจาก Huawei Mate 60 Pro ธรรมดานะครับจะต่างกันตรงที่เซ็นเซอร์หลักกับเซ็นเซอร์ Ultra Wide ที่จะอัปเกรดขึ้นมานะครับผมส่วนตัวกลางนะครับ Pixel 8 Pro ก็เพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับมือถือจากค่าย Google นะครับตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก iPhone 15 Pro Max นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า3รุ่นนี้รุ่นไหนจะถ่ายออกมาได้โดนใจเพื่อนๆมากกว่ากันไปติดตามชมกันเลยครับมาเริ่มต้นกันที่โหมดการถ่าย Portrait 1x กันก่อนนะครับจะเห็นได้ว่าการโฟกัสของแต่ละเครื่องนั้นก็สามารถทำได้อย่างถูกต้องและแม่นยำเลยนะครับเรามาดูภาพถ่ายกันนะครับแต่ละเครื่องนั้นก็จะมีโทนสีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละเครื่องนะฮะเรียกได้ว่าเห็นก็รู้เลยว่าถ่ายออกมาจากเครื่องไหนนะครับไกลขนาดนี้เลยเหรอคะ ขยับมาถ่ายกันที่ระยะ 2x กันบ้างนะครับทั้ง3รุ่นนั้นก็ยังคงใช้เมนเซนเซอร์หลักเป็นตัวถ่ายอยู่นะครับเรามาพูดถึงเรื่องสกินโทนกันก่อนนะครับทั้งฝั่ง Pixel 8 Pro นั้นดูเหมือนจะให้สกินโทนที่ดูสมจริงมากที่สุดในทั้ง3รุ่นเลยนะครับส่วนการตัดขอบและการให้รายละเอียดของภาพนั้นทั้งฝั่ง Mate 60 Pro Plus ดูเหมือนจะทำได้ดีที่สุดเลยนะครับลองลงมาก็จะเป็น iPhone และ Pixel ตามลำดับครับผมเรามาลอง Portrait จากเลนส์ 3x กันบ้างนะครับส่วนของ iPhone นี่จะเป็นที่ 5x นะครับผมจะมาดูว่าระยะเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันครับพอเรามาถ่ายในระยะ 3x ของ Mate 60 Pro Plus และ 5x ของ iPhone เนี่ยทั้ง Mate 60 Pro Plus และ iPhone 15 Pro Max จะใช้เลนส์เทเลเป็นตัวถ่าย Portrait นะครับส่วนทั้งฝั่ง Pixel 8 Pro นั้นก็ยังจะคงใช้เมนเซนเซอร์หลักเป็นตัวถ่ายเช่นเดิมนะครับแล้วเขาจะครอปมาเป็น 3x เอาครับผมเพื่อที่จะได้ระยะที่เท่ากับ Huawei นะครับผมต้องถอยออกมาประมาณนี้นะฮะเพราะว่าเลนส์ 5x เนี่ยมันค่อนข้างใกล้นะฮะก็เลยต้องถอยมาไกลนิดนึงเพื่อจะได้ระยะที่เท่ากันนะฮะภาพที่ถ่ายมาจากเลนส์เทเลของ Mate 60 Pro Plus และ iPhone 15 Pro Max นั้นก็จะให้โบเคที่สวยงามนะครับแต่ดูเหมือนว่า Mate 60 Pro Plus นั้นจะเบลอค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะครับภาพก็เลยจะดูลอยๆไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่แต่ยังไงเราก็สามารถไปปรับค่า f ที่หลังได้ครับผมเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราถ่ายที่ระยะเท่าๆกันเนี่ยรูปที่ได้นั้นมันจะออกมาประมาณไหนครับโดยส่วนตัวของผมนะครับชอบสกินโทนทางฝั่ง Mate 60 Pro Plus มากที่สุดเลยนะครับเพราะมันมีความใสสว่างแบบที่ประมาณว่าอัพลงโซเชียลได้เลยโดยที่ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วแต่เรื่องสกินโทนเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับว่าชอบแบบไหนแล้วทุกคนล่ะครับชอบเครื่องไหนกันก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับเรามาดูการถ่ายพอร์เทรตในทุกระยะกันอีกครั้งนะครับการถ่ายพอร์เทรตในระยะ 1x ถึง 2x เนี่ยทั้งฝั่ง Mate 60 Pro Plus และ iPhone 15 Pro Max นั้นจะใช้เมนเซนเซอร์หลักเป็นตัวถ่ายนะครับถ้าเป็น 3x และ 5x ของทั้งฝั่ง Mate 60 Pro Plus และ iPhone 15 Pro Max นั้นเนี่ยเขาจะใช้เลนส์เทเลเป็นตัวถ่ายแล้วนะฮะแต่ทั้งฝั่ง Pixel 8 Pro นั้นเนี่ยจะใช้เลนส์เมนเซนเซอร์หลักเป็นตัวถ่ายทุกช่วงระยะเลยครับทาง Mate 60 Pro Plus นั้นก็ให้ความละเอียดของภาพที่ดีที่สุดในทั้ง 3 ระยะเลยครับ ส่วน Pixel กับ iPhone นั้นเนี่ยในระยะ 1x ถึง 2x เนี่ยผมว่า Pixel ทำได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเทียบกันระหว่าง 3x ของ Pixel กับ 5x ของ iPhone นั้นเนี่ยภาพของ iPhone นั้นจะดูมีความเป็นธรรมชาติและให้โบเก้ที่ดูสวยงามมากกว่าทางฝั่ง Pixel ครับผมเรามาลองใช้เลนส์ Ultra Wide ในการถ่ายคนกันบ้างนะครับทาง Mate 60 Pro Plus และ Pixel 8 Pro นั้นจะใช้เซ็นเซอร์ความละเอียดที่ 40 และ 48 เมกะพิกเซลตามลำดับนะครับส่วน iPhone 15 Pro Max นั้นจะใช้ความละเอียดเซ็นเซอร์อยู่ที่ 12 เมกะพิกเซลครับผมภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยก็ยังคงเป็น Mate 60 Pro Plus นะครับที่ทำดีเทลได้เหนือกว่าอีก 2 รุ่นนะฮะรองลงมาก็จะเป็น Pixel และ iPhone ตามลำดับครับผมส่วนโทนสีนั้นเนี่ยพิกเซลดูเหมือนจะเป็นธรรมชาติมากที่สุดในทั้ง 3 รุ่นเลยครับแต่ถ้าให้ผมเลือกว่ารุ่นไหนสวยที่สุดเนี่ยผมก็ยังคงเลือกภาพที่ได้จากทางฝั่ง Mate 60 Pro Plus อยู่ครับเรียกได้ว่าถ่ายปั๊บจบหลังกล้องได้เลยครับผมเนื่องจากทั้ง 3 รุ่นนี้สามารถถ่ายรอได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ถ้าถ่ายไฟล์รอออกมาแล้วเนี่ยตัวไหนจะสามารถดึงแสงและภาพออกมาได้ดีกว่ากันนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับหลังจากที่ได้นำไฟล์ของทั้ง 3 เครื่องมาปรับแต่งใน Lightroom นะครับก็มีความรู้สึกว่าไฟล์ของทางฝั่ง Pixel 8 Pro และ iPhone 15 Pro Max นั้นเนี่ยจะสามารถนำมาปรับแต่งได้เยอะกว่าทางฝั่ง Mate 60 Pro Plus อยู่นะครับทั้งในเรื่องของการดึงไฮไลท์ขึ้นมาและการเกลี่ยสกินโทนต่างๆนะครับดูเหมือนว่า Pixel 8 Pro และ iPhone 15 Pro Max นั้นจะทำได้ค่อนข้างดีกว่า Mate 60 Pro Plus อยู่นะครับถ้าให้ผมเรียงลำดับความชอบเนี่ยก็จะเป็น Pixel 8 Pro ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับรองลงมาก็จะเป็น iPhone 15 Pro Max และ Mate 60 Pro Plus ครับอันนี้ผมก็จะทำการเทียบให้ดูนะครับว่าถ้าถ่ายที่สปอตเดียวกันเนี่ยแต่ใช้การถ่ายแบบธรรมดาไม่ใช่ไฟล์รอเนี่ยภาพจะออกมาประมาณไหนนะครับก็อย่างที่บอกนะครับโทนสีของทางฝั่ง Pixel นั้นจะดูแลเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับแต่ถ้าความใสสว่างเนี่ยต้องยกให้หัวเว่ยเลยครับผมก่อนที่เราจะไปดูการถ่ายโหมดกลางคืนกันนะครับเรามาดูการถ่ายโดยการใช้โหมดโฟโต้ธรรมดาไม่ได้ใช้โหมดพอร์เทรตกันนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูทุกช่วงระยะเลนตั้งแต่อัลตร้าไวด์ไปจนถึงเลนเทเลเลยนะครับผมแต่ละรุ่นนั้นก็สามารถคุมโทนสีของตัวเองให้มีความสม่ำเสมอได้ดีในทุกช่วงเลนเลยนะครับผมโทนสีของแต่ละรุ่นนั้นก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่นะครับอย่างเช่น Mate 60 Pro Plus นั้นโทนสีจะออกไปแนวสดสว่างใสๆนะฮะส่วน Pixel 8 Pro นั้นสีก็จะดูสมจริงเป็นธรรมชาติส่วน iPhone 15 Pro Max นั้นโทนสีก็จะออกแนวแฟดๆนิดนึงนะครับผมมาสรุปการถ่ายตอนกลางวันกันนะครับผมให้ Mate 60 Pro Plus เนี่ยเป็นที่1นะครับส่วน Pixel 8 Pro นั้นเป็นที่2และ iPhone เป็นที่3นะครับและทุกคนคิดเห็นยังไงก็แชร์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับสำหรับการถ่ายเซลฟี่กล้องหน้านั้นผมกลับชอบ iPhone 15 Pro Max มากที่สุดครับผมโทนสีของ iPhone นั้นดูจะเป็นธรรมชาติมากที่สุดในทั้ง3รุ่นนะครับรองลงมาก็จะเป็น Pixel และ Mate 60 Pro Plus ครับผมงานถ่ายวิดีโอเนี่ยก็คงต้องยกให้ทางฝั่ง iPhone นะครับที่ถ่ายได้ค่อนข้างสมูทที่สุดแต่ทางฝั่ง Pixel 8 Pro รอบนี้ก็ทำสีได้ดีออกมาไม่แพ้ iPhone เลยนะครับเรียกได้ว่าต่างกันอยู่ไม่เยอะนะครับแต่ถ้าพูดถึงทางฝั่ง Mate 60 Pro Plus แล้วเนี่ยก็เน้นการถ่ายรูปไปละครับดีแล้วเราก็ลองการถ่ายตอนกลางวันไปแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาลองการถ่ายตอนกลางคืนกันบ้างนะฮะสภาพแสงประมาณนี้นะครับผมก็เป็นโจทย์ที่ยากอยู่สำหรับสมาร์ทโฟนนะครับว่าสภาพแสงน้อยเนี่ยถ่ายพอร์เทรตออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเดี๋ยวเราจะลองถ่ายพอร์เทรตในทุกระยะให้ดูกันนะครับเรามาเริ่มกันที่พอร์เทรตระยะ 1x กันก่อนนะครับการคุม noise ของทั้ง 3 รุ่นนั้น Mate 60 Pro Plus จะทำได้ค่อนข้างดีที่สุดนะครับแต่ในเรื่องโทนสีและสกินโทนเนี่ยทั้งฝั่ง Pixel 8 Pro และ iPhone 15 Pro Max ดูจะมีความเป็นธรรมชาติมากกว่าทั้งฝั่ง Mate 60 Pro Plus นะครับเนื่องจาก Portrait ในระยะ 3x ของทั้งฝั่ง Mate 60 Pro Plus และ 5x ใน iPhone 15 Pro Max นั้นจะใช้เลนส์เทเลเป็นตัวถ่ายนะครับดังนั้น Pixel 8 Pro เนี่ยเราจะลองใช้เลนส์เทเล 5x ของมันเป็นตัวลองถ่ายดูด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเลนส์เทเล 5x ของทางฝั่ง Pixel 8 Pro นั้นเนี่ยถ่ายตอนกลางคืนออกมาจะเทียบกับอีก 2 รุ่นได้ไหมนะครับภาพที่ได้จากเลนส์เทเล 5x ของ Pixel 8 Pro นั้นก็มีความคมชัดที่ดีเลยนะครับรู้สึกว่าจะคมชัดกว่าอีก 2 รุ่นได้ซ้ำไปก็ถ้าใครอยากลองถ่ายพอร์เทรตในระยะ 5x โดยใช้ Pixel 8 Pro เนี่ยก็ลองถ่ายดูในโฟโต้ธรรมดาแล้วไปเบลอในซอฟต์แวร์เอาดูก็ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ไม่เลวเลยครับ
ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนโลเคชันการถ่ายกันบ้างนะครับซีนนี้เนี่ยก็จะมีแสงไฟที่ค่อนข้างเยอะกว่าซีนที่แล้วอยู่พอสมควรเลยครับภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยก็จะสังเกตเห็นได้ว่าช่วงระยะเลนส์ 1-2x นั้นการตัดขอบของทั้งฝั่ง Mate 60 Pro Plus ก็ยังจะคงมีหลุดอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามปัญหานี้กลับไม่เกิดใน Pixel 8 Pro และ iPhone 15 Pro Max เลยครับส่วนในระยะ 3x ของทั้งฝั่ง Mate 60 Pro Plus และ Pixel 8 Pro และ 5x ของ iPhone นั้นก็สามารถตัดขอบได้อย่างถูกต้องแม่นยำทั้ง 3 รุ่นเลยครับเราลองมาพูดถึงเรื่องสีกันบ้างนะครับในการถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าทาง iPhone 15 Pro Max นั้นจะทำสีได้ออกมาค่อนข้างตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดในทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับรองลงมาก็จะเป็นทาง Pixel 8 Pro และ Mate 60 Pro Plus ตามลำดับครับเป็นวันแห่เจ้าแม่อุมาเทวีพอดีนะครับผมก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานโดยใช้3รุ่นนี้เป็นตัวถ่ายนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมสำหรับซีนนี้นะครับเราจะลองใช้เลนส์เทเลของทั้ง 3 รุ่นเป็นตัวถ่ายดูนะครับส่วนคนที่ผมกำลังถ่ายอยู่เนี่ยก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเขามีการขยับอยู่ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้ง 3 รุ่นนั้นรุ่นไหนจะจับภาพออกมาได้นิ่งมากกว่ากันนะครับภาพที่ถ่ายออกมานั้นนะครับดูเหมือนว่าทั้งฝั่ง Pixel 8 Pro และ iPhone 15 Pro Max นั้นจะมีความนิ่งของภาพที่พอๆกันนะฮะส่วนทาง Mate 60 Pro Plus นั้นจะมีการส่ายของภาพอยู่เล็กน้อยครับหลังจากที่ผมลองใช้เลนส์เทเลของ Mate 60 Pro Plus ถ่ายตอนกลางคืนด้วยนะครับมีหลายๆรูปที่ถ่ายออกมาเนี่ยบางครั้งมันจะมีการใส่สายของภาพอยู่เล็กน้อยนะครับดูเหมือนว่าหลังจากที่เราถ่ายแล้วเนี่ยต้องทำมือนิ่งๆอยู่พอสมควรสักครู่หนึ่งให้มันโปรเซสนะครับแต่ส่วนทางฝั่ง Pixel 8 Pro และ iPhone 15 Pro Max เนี่ยยังไม่ค่อยจะเจอปัญหานี้นะครับการใช้เมนเซนเซอร์หลักเป็นตัวถ่ายนะครับทั้ง Mate 60 Pro Plus ก็จะทำได้ดีที่สุดในเรื่องการให้ดีเทลของภาพแต่ผมชอบการคุมแสงของทั้งฝั่ง Pixel 8 Pro มากที่สุดเลยนะครับรู้สึกว่ามันทำแสงดูสมจริงที่สุดในทั้ง 3 เครื่องเลยนะครับการถ่ายเซลฟี่ตอนกลางคืนนะครับทั้ง 3 รุ่นก็ทำอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะฮะแต่ iPhone เนี่ยดูเหมือนจะบาลานซ์แสงบนใบหน้าได้ค่อนข้างดีที่สุดเลยนะครับมาลองดูการถ่ายวิวตอนกลางวันและกลางคืนกันนะครับเริ่มจากโหมด Ultra Wide ก่อนนะครับก็ยังคงเป็น Mate 60 Pro Plus ที่ทำความคมชัดได้ดีที่สุดในทั้ง 3 รุ่นนะครับผมลองลงมาก็จะเป็น Pixel 8 Pro และ iPhone 15 Pro Max ตามลำดับครับขยับมาใช้เลนส์เทเลเป็นตัวถ่ายกันดูบ้างนะครับก็ยังคงเป็น Mate 60 Pro Plus นะครับที่ทำดีเทลได้ดีกว่าอีก 2 รุ่นทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะครับทั้งฝั่ง Pixel 8 Pro เนี่ยก็ทำได้โอเคเลยครับส่วน iPhone นั้นบางภาพก็จะมีน้อยแทรกอยู่เล็กน้อยนะครับอันนี้เป็นการซูมดิจิตอลที่ 10x ของทั้ง 3 เครื่องนะครับทั้งฝั่ง Pixel 8 Pro นั้นดูเหมือนจะให้ภาพที่ดูคลีนที่สุดในทั้ง 3 เครื่องนะครับส่วน iPhone นั้นก็ให้ดีเทลที่ดีไม่แพ้กันแต่ noise ของทั้งฝั่ง iPhone นั้นเนี่ยจะเยอะที่สุดในทั้ง 3 รุ่นเลยนะฮะอีกอย่างที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือการถ่ายโหมดมาโครที่ทั้งฝั่ง Mate 60 Pro Plus ทำได้ดีกว่าอีก 2 รุ่นแบบห่างกันไกลเลยครับทั้งในเรื่องมิติของภาพความคมชัดเนี่ยกินขาดอีก 2 รุ่นแบบชัดเจนเลยครับมาลองการถ่ายวิดีโอจากกล้องหน้ากันนะครับตอนนี้เป็นการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด 4K 60 เฟรมนะครับผมดูซ้ายมือกันก่อนเลย Mate 60 Pro Plus นะครับผมนี่มาเช็คสกินโทนกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างตัวกลางนะครับ Pixel 8 Pro ตอนนี้เรามาเดินกันที่สวนสาธารณะนะครับเสียงก็จะไม่ค่อยได้ดังมากเท่าไหร่ตัวสุดท้ายนะครับผม iPhone 15 Pro Max ดูจากหน้าจอแล้วเนี่ยเหมือน iPhone จะทำสีมาได้เป็นธรรมชาติที่สุดเลยนะครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ